หากท่านฝึกทักษะนี้ความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิตจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดครับนั่นคือทักษะการเล่าเรื่องครับ The Storytelling ทุกอย่างในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานคือเรื่องของการขายและการขายที่จะส่งพลังได้จะต้องเกิดขึ้นผ่าน Storytelling คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือแล้วถ้าเราต้องการฝึกทักษะการเล่าเรื่องให้ทรงพลังเราจะฝึกได้อย่างไรนี่เป็นที่มาของคอร์สออนไลน์ของ The Library ครับ The Master of Empowerment Storytelling คู่มือจิตวิทยาการสื่อสารให้เข้าถึงใจคนหากคุณผู้ฟังท่านไหนต้องการเรียนรู้เรื่องของ Storytelling กับทาง The Library เลยและตัวผมเองนะครับเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์ The Master of Empowerment Storytelling ครับเรียนเชิญทุกท่านและไว้เราเจอกันนะครับหากทุกท่านอยากมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตฟังพอดแคสต์นี้ให้จบครับเราจะพูดถึงหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดกันผมอยากจะสารภาพว่าหนังสือเล่มนี้คืออีกหนึ่งเล่มที่มีอิทธิพลกับชีวิตผมมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวัยรุ่นครับหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนมานานพอสมควรแล้วครับเป็นของคุณคิชิมิอิชิโร่แล้วก็โคกะฟุมิทาเกะตรงตัวครับกล้าที่จะถูกเกลียดเราทุกคนต่างไม่อยากถูกเกลียดแต่ทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงแหวกออกมาเลยว่าคุณต้องกล้าที่จะถูกเกลียดและคุณผู้ฟังครับผมอยากให้ทุกท่านลองทบทวนกับตัวเองก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ด้วยกันคุณผู้ฟังเคยถูกกดดันในชีวิตจากความคาดหวังของคนอื่นหรือไม่คุณผู้ฟังเคยเจอความสัมพันธ์ที่ทำลายความสุขของคุณแต่คุณไม่กล้าที่จะออกจากสภาพแวดล้อมเหล่านั้นหรือไม่แล้วคุณเจ็บปวดกับเรื่องแบบนั้นมากี่ครั้งแล้วครับและต้นเหตุจริงๆก็คือสิ่งที่ถูกพูดในหนังสือเล่มนี้ฉะนั้นครับนี่จะเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดส่วนหนึ่งในชีวิตของผมและผมจะมอบมันให้กับทุกท่านครับกล้าที่จะถูกเกลียดหนังสือเล่มนี้มาจากฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับรูปแบบการเล่าเรื่องในหนังสือเล่มนี้ผมจะเล่าเรื่องราวคร่าวๆก็คือมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งอยู่ในช่วง first jobber ครับวัยทำงานแรกเริ่มแล้วมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมีความคิดด้านลบเพียบเลยครับไม่เชื่อมั่นในตัวเองผิดหวังกับชีวิตไม่รู้จะใช้ชีวิตไปทำไมถูกความคาดหวังของคนอื่นกดทับก็เลยเครียดครับและเขาก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของนักปรัชญาคนหนึ่งในประเทศเขาเลยเขาก็เลยอยากที่จะไปหานักปรัชญาคนนี้ไม่ได้ไปเรียนนะครับแต่ไปหักล้างความเชื่อของนักปรัชญาเพราะนักปรัชญาคนนี้ครับมีความเชื่อที่ว่าเราสามารถมีความสุขได้ตั้งแต่วันนี้โดยเขาอิงหลักปรัชญาอยู่กับวิทยาศาสตร์ทางจิตวิทยาของอัลเฟรดแอดเลอร์ครับแล้วในระหว่างการโต้วาทีกันครับผู้ชายที่เป็นฝ่ายทำงานก็พยายามที่จะหักล้างข้อคิดของฝ่ายปรัชญาแต่ท้ายที่สุดครับนักปรัชญาครับมีแนวคิดหลายอย่างที่น่าสนใจมากแนวคิดเหล่านั้นดีจนขนาดที่ว่าสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็จะต้องยอมเสียโรราบให้กับแนวคิดของการสร้างอิสรภาพในชีวิตครับผมจะแบ่งเฟสของการสรุปออกมาตามแต่ละคืนที่ผู้ชายคนนี้ไปพบกับนักจิตวิทยาผู้ชายคนนี้ครับไปพบกับนักจิตวิทยาทั้งสิ้น5 คืนแต่ผมจะสรุปออกมาเป็น4 คืนเพราะแต่ละคืนครับจะมีบทเรียนอันเยี่ยมยอดในแบบฉบับของตัวเองถ้าคุณผู้ฟังพร้อมที่จะสร้างอิสรภาพในชีวิตของตัวเองเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันครับในคืนแรกครับ first night คืนที่1อดีตไม่ได้กำหนดปัจจุบันหากคุณต้องการสร้างอิสรภาพในชีวิตคุณจะต้องระลึกไว้เสมอว่าตัวตนของคุณในตอนนี้หรืออนาคตที่มันจะเกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับอดีตพูดง่ายๆนะครับเรื่องแผลใจไม่มีอยู่จริงตัวตนในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขอย่าไปโทษอดีตครับคุณนั่นแหละเพราะอะไรหนังสือเล่มนี้ถึงพูดแบบนี้ข้อแรกนะครับแผลใจไม่มีอยู่จริงเราแค่เอาอดีตมาอ้างเพื่อบรรลุเป้าหมายในปัจจุบันครับนี่คือส่วนแรกที่นักปรัชญาคนนั้นได้พูดกับผู้ชายที่เข้ามาเรียนรู้ซึ่งถกเถียงกันพอสมควรครับเขาก็งงว่าเดี๋ยวนะอดีตมันจะต้องเป็นตัวกำหนดปัจจุบันสิก็ตัวเราในทุกวันนี้ที่เรามีปมเรามีปัญหามันก็เกิดขึ้นจากตัวตนในอดีตเกิดจากประสบการณ์ในวัยเด็กไม่ใช่หรอนักปรัชญาก็ตอบว่าไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยคุณแค่เอาปัจจุบันเพื่อที่จะมาบรรลุเป้าหมายแล้วคุณแค่เอาอดีตมาอ้างยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าผมเป็นคนกลัวการพูดในที่สาธารณะหากผมมาเถียงกับนักปรัชญาคนนี้ครับเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ได้มีปมเกี่ยวกับการพูดในที่สาธารณะเลยแต่ตัวคุณนั่นแหละเลือกที่จะไม่ไปพูดในที่สาธารณะแล้วเอาอดีตมาเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะให้คุณบรรลุเป้าหมายไม่ต้องออกไปพูดมันดูย้อนแย้งใช่ไหมครับแต่นี่คือความจริงทางจิตวิทยาของมนุษย์คน2 คนเจอสถานการณ์เดียวกันเขาจะต้องตอบสนองเหมือนกันไหมครับไม่ใช่ไหมครับบางคนมีทัศนคติอย่างหนึ่งบางคนก็มีทัศนคติอีกอย่างหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอดีตมันเกี่ยวกับตัวตนของบุคคลคนนั้นเองครับ
ผมจะอ่านส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ให้คุณผู้ฟังผมจะเล่าส่วนหนึ่งที่ผู้ชายคนนี้ครับพูดกับนักปรัชญาเขาพยายามที่จะเถียงเรื่องนี้เขาเลยเล่าว่าคุณลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับเพื่อนของผมคนหนึ่งเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องมาหลายปีเขาอยากออกจากห้องอยากมีงานทำอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เขาไม่สามารถออกมาจากห้องนั้นได้เพราะเขากลัวการออกจากห้องของตัวเองแค่ก้าวไปก้าวเดียวก็ใจเต้นรัวต่อให้เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดไหนมันก็เปลี่ยนไม่ได้นักปรัชญาก็ถามต่อแล้วคุณคิดว่าเป็นเพราะอะไรล่ะเขาถึงไม่สามารถออกจากห้องได้ชายหนุ่มคนนั้นก็เลยตอบกลับครับจริงๆผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอาจเป็นเพราะความสัมพันธ์กับพ่อแม่หรือเขาอาจเคยถูกบูลลี่หรือถูกกลั่นแกล้งที่โรงเรียนจนทำให้เกิดแผลใจบางทีพ่อแม่เขาอาจจะเลี้ยงแบบประคบประหงมตามใจมากจนเกินไปนักปรัชญาก็บอกว่าแต่คุณก็กำลังจะบอกว่าอดีตเป็นตัวกำหนดปัจจุบันทำให้เพื่อนของคุณเกิดแผลใจใช่หรือไม่ชายหนุ่มก็ตอบใช่แหละครับเห็นไหมมันก็สมเหตุสมผลทีนี้นักปรัชญาถามมาคำถามหนึ่งถ้าอย่างนั้นเรามาลองคิดกันใหม่สาเหตุที่ทำให้เพื่อนของคุณออกจากห้องไม่ได้เป็นเพราะสภาพแวดล้อมในครอบครัวหรืออาจจะเคยถูกเพื่อนบูลลี่ตอนเป็นเด็กนั่นก็หมายความว่าทุกๆคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับพ่อแม่หรือถูกบูลลี่ตอนเด็กๆจะต้องเป็นคนกลัวการออกจากห้องทุกคนเลยหรือเปล่าทีนี้ชายหนุ่มก็เถียงไม่ออกครับก็ตะกุกตะกักเลยมันก็จริงฮะก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องตอบสนองแบบเดียวกันทีนี้แหละครับนักปรัชญาก็เลยบอกว่าเห็นไหมครับอดีตไม่ได้กำหนดทุกสิ่งตัวเราในปัจจุบันต่างหากกำหนดเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเอาอดีตมาเป็นองค์ประกอบนักปรัชญาก็เลยอธิบายซ้ำว่าพูดง่ายๆนะครับจริงๆแล้วเพื่อนของคุณตั้งเป้าหมายว่าจะไม่ออกจากห้องขึ้นมาก่อนแล้วจึงค่อยหาวิธีให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายด้วยการสร้างความหวาดกลัวขึ้นมาสิ่งแบบนี้เราเรียกกันว่าการยึดเป้าหมายเป็นสำคัญครับนี่จึงเป็นเหตุผลครับว่าจริงๆแล้วแผลใจไม่ได้มีอยู่จริงเราแค่เอาปัจจุบันมาเป็นเป้าหมายและเอาอดีตมาเป็นองค์ประกอบตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปกับผมแล้วเดี๋ยวพอคุณผู้ฟังฟังจบทุกท่านจะบรรลุผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเป็นนักเรียนรู้ครับแล้วพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาซึ่งผมเชื่อว่าเหตุผลที่ทุกท่านติดตามช่อง The Library นะครับเป็นเพราะเราสรุปคีย์ที่สำคัญของหนังสือหนึ่งเล่มมาให้ทุกท่านภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีซึ่งแน่นอนครับไม่ว่าทุกท่านจะอ่านเองหรือจะฟังผ่านพอดแคสต์ล้วนก็จะมีประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้นแต่แบบไหนที่ง่ายและสะดวกกว่ากันซึ่งเปรียบเสมือนการดูแลสุขภาพสมองเลยครับบางครั้งการที่จะได้รับโอเมก้า3จากปลาบางทีปลาก็มีรสชาติไม่หลากหลายบางท่านก็ไม่ได้ชื่นชอบขนาดนั้นแต่ครับถ้าผมมีทางเลือกหนึ่งมาให้กับทุกท่านครับ Fish Oil Soft Gel ที่มีโอเมก้า3สามารถรับประทานได้ทุกวันครับสะดวกแล้วมีโอเมก้า3ที่เพียงพอสำหรับทุกท่านด้วยแบบนั้นมันจะดีกว่าไหมครับและสำหรับพวกเราครับหนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพสมองก็คือการรับประทานน้ำมันปลาโอเมก้า3 Norway Daily จากแบรนด์ Quality ครับซึ่งสมองครับต้องใช้ประโยชน์จากกรดไขมันโอเมก้า3ที่มี EPA และ DHA ซึ่งเขาจะบำรุงหรือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองคุณผู้ฟังที่ใช้ความคิดเยอะใช้สมองหนักเราต่างต้องการเพื่อนร่วมทางที่จะดูแลสุขภาพสมองของเราและ Quality พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางครับสะดวกรับประทานง่ายและที่สำคัญครับไม่มีกลิ่นคาวเลยครับโดยคุณผู้ฟังครับสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โอเมก้า3 Norway Daily ได้ที่ www.clarity.asia/thelibrarypodcast ครับหรือจะคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับทุกท่านสามารถซื้อผลิตภัณฑ์นี้ได้เลยขอให้ Clarity ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของพวกเราครับข้อที่2ความโกรธครับเรื่องของความโกรธหรือโทสะเป็นสิ่งที่เราปั้นแต่งเพื่อใช้เป็นเครื่องมือนักปรัชญาได้พูดกับชายหนุ่มครับจริงๆแล้วมนุษย์เราสร้างความโกรธขึ้นมาเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายบางอย่างดังนั้นความโกรธเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถควบคุมได้เพียงแค่ว่าเราเลือกจะใช้หรือไม่ใช้เท่านั้นเองคุณผู้ฟังคิดว่ามันแปลกไหมครับจริงๆแล้วความโกรธที่เรารู้สึกในชีวิตประจำวันเราควบคุมได้นะครับแต่เราเลือกที่จะเอามันมาใช้งานเท่านั้นเองลองคิดถึงสถานการณ์หนึ่งนะครับผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังมีชาวประมงคนหนึ่งพายเรือครับที่จะต้องไปตกปลาพอชาวประมงคนนั้นครับหยิบพายเตรียมอุปกรณ์ที่จะไปร่างไปหว่านแหก็พายเรือไปเรื่อยๆพอถึงกลางทะเลสาบครับชาวประมงคนนั้นเห็นเรือลำหนึ่งกำลังแล่นตรงมาที่เขาชาวประมงคนนั้นก็ตกใจครับแล้วก็ตะโกนไปว่ามีคนอยู่ตรงนี้ระวังหน่อยครับเดี๋ยวมันจะชนเอาชาวประมงก็ตะโกนไปแต่สักพักเรือลำนั้น
ก็ไม่มีท่าทีที่จะเปลี่ยนทิศทางครับก็ยังแล่นตรงมาที่ชาวประมงคนนั้นเรื่อยๆชาวประมงคนนั้นก็ตะโกนกลับไปครับระวังหน่อยเรือจะมาชนเรือผมแล้วดูหน่อยครับเปลี่ยนทิศทางเร็วแต่สักพักครับดูเหมือนว่าสิ่งที่ชาวประมงตะโกนไปมันไม่ได้มีอะไรสะท้อนกลับมาเลยเรือลำนั้นก็ยังแล่นตรงมาเรื่อยๆทีนี้ด้วยความที่หมอกหนาครับชาวประมงเพ่งไปก็มองไม่เห็นอะไรเลยก็เริ่มโกรธแล้วก็ตะโกนกลับไปเฮ้ยเรือจะมาชนแล้วระวังหน่อยรีบเปลี่ยนทิศทางเลยสักพักครับเรือลำนั้นก็แล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็ชนกับเรือชาวประมงคนนั้นเลยชาวประมงคนนั้นรู้สึกโกรธมากครับเลยหยิบไม้พายเตรียมหันไปที่เรือสักพักหนึ่งเรือลำนั้นไม่มีคนอยู่ครับมันแล่นลอยตามน้ำมาเองมันหลุดสมอเรือมาเองที่นี้ครับชาวประมงคนนั้นจากที่ตอนแรกรู้สึกโกรธรู้สึกกลัวด้วยหายกลัวหายโกรธเป็นปลิดทิ้งครับเพราะก็เรืออีกลำไม่มีใครอยู่โกรธไปก็เท่านั้นคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับความโกรธมันสามารถหายไปเป็นปลิดทิ้งได้เลยถ้าคุณรู้จักมันดีๆดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับความโกรธที่เราใช้ในทุกวันนี้มันคือการกระทำที่มีต้นทุนต่ำมากที่สุดเรามักจะใช้ความโกรธไปกับการทำอะไรครับบังคับข่มขู่หรือต้องการทำให้อีกฝ่ายทำบางสิ่งบางอย่างให้รวดเร็วที่สุดซึ่งแน่นอนมันเป็นการกระทำที่ต้นทุนต่ำคุณแทบไม่ต้องลงแรงไม่ต้องลงเวลาอะไรเลยแต่มันอาจจะมีผลเสียกลับมาดังนั้นขอให้ระลึกถึงสิ่งนี้ครับความโกรธเป็นสิ่งที่คุณปั้นแต่งขึ้นมาและคุณควบคุมมันได้ข้อที่3ครับเราทุกคนเปลี่ยนแปลงกันได้แต่คนเราเลือกที่จะไม่ทำในบางครั้งครับคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับตอนที่ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้ซึ่งผมโชคดีมากได้อ่านในช่วงวัยเด็กนะครับเราทุกคนเปลี่ยนแปลงกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำเร็จครับเราทุกคนต้องการประสบความสำเร็จต้องการมีงานที่ดีต้องการมีความเชี่ยวชาญในงานที่ทำมีค่าตัวที่สูงเราทุกคนสามารถมีชีวิตแบบนั้นได้แต่ที่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะไปถึงจุดนั้นเพราะคนส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่เปลี่ยนแปลงครับเพราะอะไรการที่จะประสบความสำเร็จสักอย่างหนึ่งสมมติความสำเร็จเป็นผลลัพธ์แต่ระหว่างทางกระบวนการที่จะประสบความสำเร็จคุณจะต้องแลกบางสิ่งบางอย่างมาคุณอาจจะต้องทำงานหนักหน่อยคุณจะต้องมีวินัยหน่อยคุณจะต้องพยายามเพิ่มพูนความรู้ทักษะความสามารถอยู่เสมอซึ่งสิ่งเหล่านี้บางทีมันก็ไม่ง่ายครับและนี่คือเหตุผลครับจริงๆแล้วหากคุณเห็นใครสักคนไม่ประสบความสำเร็จถึงแม้เขาก็ดูจะมีทุกอย่างแต่ทำไมเขาไม่ผลักดันให้ตัวเองประสบความสำเร็จเลยไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งครับไม่ใช่ว่าเขาโชคร้ายหรืออะไรแต่เขาเองเลือกที่จะไม่ประสบความสำเร็จครับข้อนี้พอผมได้อ่านนะครับเปิดสมองผมมากเพราะรู้สึกว่าแท้จริงแล้วเราทุกคนเปลี่ยนแปลงกันได้สร้างชีวิตได้เปลี่ยนคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้อยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเลยครับนี่คือข้อที่3ข้อที่4ขอให้ท่านควบคุมชีวิตของตัวเองให้ได้เพราะท่านคือผู้รับผิดชอบเพียงคนเดียวในชีวิตนี้เท่านั้นในหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดนะครับจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นักปรัชญากับชายหนุ่มก็พูดคุยกันนักปรัชญาก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณคนที่ควรรับผิดชอบมากที่สุดก็คือคุณนะครับไม่ใช่คนอื่นคุณจะไปโทษประเทศคุณจะไปโทษเพื่อนร่วมงานคุณจะไปโทษความสัมพันธ์รอบตัวก็ได้แต่ถ้ามันทำอะไรให้มันดีขึ้นป่านนี้คุณก็คงร่ำรวยและสำเร็จไปแล้วแต่คุณก็เห็นว่ามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลยยิ่งคุณโทษคนอื่นคุณจะยิ่งหาข้ออ้างที่จะไม่ลงมือทำแต่ท้ายที่สุดแล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขาจะเป็นใหญ่ในชีวิตได้ล้วนเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตตัวเองแทบทั้งสิ้นมันคือจุดเริ่มต้นครับความรับผิดชอบชีวิตตัวเองก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปสรรคในชีวิตคนที่เขาสำเร็จนิ้วชี้ของเขาจะไม่ชี้ไปที่อื่นจะชี้มาที่ตัวเองเราพอจะแก้ปัญหาอะไรได้บ้างล่ะเราพอจะมีส่วนช่วยให้กระบวนการมันพัฒนามากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหามันเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างล่ะนั่นแหละครับคือกรอบความคิดของคนที่จะได้ประสบความสำเร็จในอนาคตนี่คือคืนแรกที่นักปรัชญากับชายหนุ่มได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็มีการออกรถออกชาติพอสมควรเพราะชายหนุ่มนี่ก็เหมือนง้างมาตั้งแต่บ้านเลยอยากที่จะคัดค้านความคิดของนักปรัชญาท่านนี้ก็เลยล่วงมาที่คืนที่2ครับเพราะคืนแรกครับก็คุยกันไปเยอะพอสมควรชายหนุ่มก็กลับบ้านไปก่อนหลังจากนั้น2สัปดาห์ชายหนุ่มมาเจอนักปรัชญาคนเดิมแล้วก็มาเถียงครับเดี๋ยวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณสอนไปเนี่ยมันดูไม่ค่อย make sense เลยเรามาถกกันใหม่นักปรัชญาก็พร้อมครับจึงเป็นที่มาของคืนที่2ความทุกข์ทั้งหมดล้วนเกิดจากความสัมพันธ์ครับข้อนี้คือคีย์ที่แพงมากสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับและ
เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปเยอะเลยความทุกข์ทั้งหมดล้วนเกิดจากความสัมพันธ์เพราะอะไรประโยคนี้ถึงศักดิ์สิทธิ์ข้อที่1ครับเราจะมาไขคำตอบกันว่าทำไมความทุกข์จึงเชื่อมกับความสัมพันธ์ตามธรรมชาติของสัตว์สังคมนะครับเราล้วนเชื่อมโยงบางสิ่งบางอย่างกับเรื่องของความสัมพันธ์ตลอดเวลาไม่เว้นแม้กระทั่งความสุขและความทุกข์คุณผู้ฟังเคยรู้สึกเหงาไหมครับและถ้าผมลองให้เปลี่ยนบริบทหากในโลกนี้ไม่มีคนเลยไม่เคยมีคนและคุณก็ไม่รู้มาก่อนด้วยว่าโลกนี้มีคนอยู่แต่คุณเกิดมาก็อยู่คนเดียวเลยคุณคิดว่าคุณจะรู้สึกเหงาไหมครับไม่ใช่ไหมครับเพราะคุณไม่เคยเจอคนด้วยซ้ำเขาจึงบอกก่อนว่าความรู้สึกเหงาไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคุณอยู่เพียงลำพังความเหงาคือการที่คุณรู้สึกแปลกแยกจากคนอื่นๆที่รายล้อมรอบตัวคุณอยู่ต่างหากเรารู้สึกเหงาเพราะต้องการคนอื่นพูดอีกอย่างก็คือมนุษย์เราจะรู้สึกว่าตัวเองอยู่ตัวคนเดียวก็ต่อเมื่ออยู่ในสังคมที่มีคนเยอะแต่ไม่สามารถปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งครับนักปรัชญาเขาบอกว่าแอดเลอร์เองก็ยังประกาศชัดเจนว่าความทุกข์ทั้งหมดของมนุษย์ล้วนเป็นความทุกข์เรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นหากในโลกหรือจักรวาลนี้ไม่มีคนเลยคุณก็จะไม่มีความทุกข์หรือคุณอาจจะไม่ได้มีความสุขคุณอาจจะไม่รู้สึกอะไรด้วยเลยก็ได้เพราะความทุกข์ทั้งหมดของมนุษย์ล้วนเป็นความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของคนอื่นคุณอยากประสบความสำเร็จคุณอยากมั่งคั่งคุณอยากร่ำรวยเพราะคุณต้องการสร้างความมั่นคงในชีวิตคุณต้องการสร้างความมั่นคงในชีวิตเพื่อที่จะให้คนรอบข้างอยู่กับคุณแล้วสบายใจคุณอาจจะอยากมีครอบครัวหรือคุณอาจจะอยากมีสถานะทางสังคมที่ได้รับการยอมรับมันรู้สึกดีใช่ไหมครับเวลาเราได้รับการยอมรับจากคนอื่นๆทีนี้พอเราไม่สามารถประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นได้เราก็เป็นทุกข์เพราะเราไม่ได้รับการยอมรับนั่นเองแต่ทีนี้สมมติว่าถ้าไม่มีคนอยู่ในจักรวาลของคุณเลยคุณจะอยากประสบความสำเร็จไปทำไมเผื่อๆคุณอาจจะไม่รู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่มันมีความหมายอะไรด้วยซ้ำนี่แหละครับทั้งความทุกข์อาจจะรวมไปถึงความสุขด้วยมักจะเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นั่นเองซึ่งตรงนี้เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับและแน่นอนครับเราไม่สามารถดีดนิ้วแล้วให้คนทั้งจักรวาลหายไปได้แต่ถึงอย่างไรมันก็ทำให้เราได้เริ่มเข้าใจแล้วว่าโอ้โหความสัมพันธ์ในชีวิตมันมีอิทธิพลเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์สังคมหากคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะเริ่มเห็นการจัดลำดับที่ดีขึ้นของความสัมพันธ์คุณจะเริ่มไม่ลายล้อมตัวเองไปด้วยคนที่ไม่ดีแล้วคุณจะเริ่มอยากพาตัวเองไปอยู่กับคนที่ทำให้คุณมีความสุขหรือมีแรงบันดาลใจเพราะย้ำอีกครั้งครับความทุกข์และความสุขในชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ครับความสัมพันธ์ข้อที่2ครับเราทุกคนควรระวังความรู้สึกต่ำต้อยเพราะมนุษย์ทุกคนมีความรู้สึกต่ำต้อยครับเราเลยชอบที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆสมมติคุณผู้ฟังประสบความสำเร็จถึงจุดหนึ่งสักพักหนึ่งคุณก็จะเริ่มมองหาคนที่อยู่เหนือกว่าคุณและอยู่เหนือขึ้นไปอีกจนสุดท้ายมันเลยกลายเป็นว่ามนุษย์มีความรู้สึกไม่รู้จักพอนั่นเองขอให้ระวังสิ่งนี้ไว้ให้ดีเราจะเรียกสิ่งนั้นว่าความรู้สึกต่ำต้อยครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่านักปรัชญาเขาพูดถึงว่าความรู้สึกต่ำต้อยที่เรารู้สึกในชีวิตมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เรายังอยู่ในวัยเด็กครับในตอนที่เรายังเป็นเด็กนะครับเรามักจะรู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เราต้องถูกคุณพ่อคุณแม่บังคับปงการประคบประหงมอยู่ตลอดเวลาแต่ในตอนนั้นเด็กทุกคนจะมีเจตจำนงอิสระที่อยากเป็นอิสระจากคุณพ่อคุณแม่ครับคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอโมเมนต์นั้นอยู่จริงๆซึ่งเราทุกคนมีครับแล้วมันจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราพูดกันเมื่อกี้ครับความทุกข์ทั้งหมดเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์พอคุณอยู่ในบริบทครอบครัวคุณก็อยากที่จะเป็นอิสระเริ่มเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคุณพ่อคุณแม่บ้างพอคุณอยู่ในบริบทโรงเรียนหรือการทำงานคนที่คุณเปรียบเทียบเริ่มเชื่อมโยงกับคุณมากขึ้นเพราะเขาอยู่ระดับใกล้เคียงกับคุณทำไมเพื่อนคนนี้มันเงินเดือนเยอะกว่าเราทำไมคนนี้มันหล่อกว่าเราทำไมคนนี้หุ่นดีกว่าเรามันเกิดความรู้สึกต่ำต้อยขึ้นมาครับแล้วทีนี้ผมจะถามอีกครั้งหนึ่งหากในโลกนี้ไม่มีคนให้คุณเปรียบเทียบคุณจะรู้สึกต่ำต้อยไหมครับไม่ใช่ไหมครับเป็นเหตุผลครับแล้วเขาก็เลยบอกเลยว่าคุณค่าในทางสังคมเป็นสิ่งที่เกิดจากบริบทที่เราสมมุติขึ้นอย่างเช่นคุณค่าที่เราให้กับเงินอาจจะเป็นธนบัตร$1ทุกคนต่างยอมรับว่ามันมีค่า$1แต่มูลค่า$1นี้มันก็เป็นแค่เรื่องสมมุติเพราะถ้าคิดถึงต้นทุนของมันก็คงไม่ถึง$1หากโลกนี้ไม่มีคนอื่นนอกจากตัวเราก็คงเอาธนบัตร$1มาจุดไฟเผาในเตาผิงหรือไม่ก็เอามาเป็นกระดาษชำระเท่านั้นเลยครับแล้วที่พีคกว่านั้นก็คือเราทุกคนล้วนมีความรู้สึกต่ำต้อยครับทั้งคุณผู้ฟังทั้งตัวผมเองเรามีความรู้สึกต่ำต้อยซึ่งจริงๆเราจะไม่มองว่าความต่ำต้อยเป็นสิ่งไม่ดีนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะตอบสนองต่อความรู้สึกนั้นอย่างไรสำหรับหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่ามนุษย์ทุกคน
มีความมุ่งหวังหรือเจตจำนงที่จะก้าวหน้าหรือความต้องการที่จะเก่งขึ้นหากคุณเป็นเชฟคุณก็อยากจะทำอาหารให้เก่งขึ้นหากคุณเป็นนักฟุตบอลคุณก็อยากจะพัฒนาฝีมือมากขึ้นซึ่งสิ่งนั้นมันเชื่อมโยงกับความรู้สึกต่ำต้อยเรามักจะรู้สึกว่าเรายังทำได้ไม่ดีเราน่าจะยังทำได้ดีกว่านี้ซึ่งมันเกิดจากความรู้สึกที่ว่าเราต้องการแสวงหาความเหนือกว่าครับแต่ประเด็นสำคัญมันจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อคุณตอบสนองกับความต่ำต้อยบางคนอาจจะเอาความรู้สึกต่ำต้อยพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองก้าวหน้ามากขึ้นนั่นก็คือความต่ำต้อยเป็นพลังงานที่ดีแต่บางคนความต่ำต้อยทำให้เขาขาดความกล้าที่จะก้าวเดินและไม่อาจยอมรับความจริงที่ว่าความมุมานะสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพที่เป็นอยู่คนพวกนี้มักจะเอาข้ออ้างมาให้ตัวเองไม่ลงมือทำหรือมักจะพูดว่าตัวเองทำไม่ได้หรือมีพยายามไปก็เท่านั้นสุดท้ายแล้วความต่ำต้อยมันคือสิ่งที่เป็นเรื่องธรรมดาแต่การตอบสนองต่อมันต่างหากที่จะทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่นนั่นเองครับซึ่งสำหรับบางคนครับเอาความต่ำต้อยเอาไปพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองเก่งกว่าเดิมอันนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ก็จะมีอีกคนประเภทหนึ่งที่ชอบขี้โอครับในหนังสือเล่มนี้เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับคนขี้โอหรือขี้อวดคือคนรู้สึกต่ำต้อยหากคุณไปอยู่ในแวดวงสังคมแล้วมักจะเห็นใครสักคนชอบอวดพูดเยอะหรืออาจจะพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รู้จริงลึกๆแล้วนะครับเขากำลังรู้สึกต่ำต้อยในตัวเองอยู่เขาไม่ได้โกรธเขาไม่ได้เกลียดคุณเขาไม่ได้มองว่าคุณไม่ดีแต่เขารู้สึกว่าภายในของเขารู้สึกต่ำต้อยแล้วอยากที่จะแสวงหาความเหนือกว่าตามธรรมชาติของมนุษย์เลยครับดังนั้นข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญคนขี้โอคือคนที่รู้สึกต่ำต้อยคนที่ไม่มีความกล้ามักจะโยนความผิดไปที่ความรู้สึกต่ำต้อยแล้วปล่อยให้มันเป็นปมด้อยแล้วนอกจากเรื่องของความต่ำต้อยนะครับมันจะยังเชื่อมโยงไปที่ปมเด่นกับปมด้อยตรงนี้ผมขอไม่ลงลึกแล้วกันครับเพราะมันมีรายละเอียดสูงมากแต่เท่านี้ไว้ก่อนครับเรื่องของความต่ำต้อยอยู่ในตัวเราทุกคนข้อที่3ชีวิตของเราไม่ใช่การแข่งขันกับผู้อื่นครับย้อนกลับไปในข้อแรกความทุกข์ทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์เรารู้สึกมีความทุกข์กับความสัมพันธ์เพราะความรู้สึกต่ำต้อยเราเลยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแต่ถ้าเราเข้าใจข้อนี้เราจะเอาชนะความทุกข์นั้นได้ก็คือไม่ต้องไปแข่งขันกับใครครับคนที่คุณควรเอาชนะมากที่สุดคือคุณนั่นเองคือคุณในอดีตเมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถพัฒนาตัวเองวันละ 1% หรือทำให้มันเกิดผลลัพธ์ทวีมากขึ้นคุณเก่งขึ้นคุณเชี่ยวชาญมากขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแข่งขันหรือเอาชนะกับใครนั่นแหละครับความสุขจากการเติบโตคุณจะได้ดื่มด่ำในช่วงเวลาระหว่างการเดินทางหรือ enjoy the journey นั่นเองขอให้พึงระลึกไว้เลยว่าโลกนี้ไม่ใช่สนามรบแต่เป็นลานชุมนุมบางครั้งคุณไม่จำเป็นจะต้องแข่งขันกับใครเลยยกเป็นตัวคุณเองครับทีนี้ชายหนุ่มครับพอคุยกับนักปรัชญาจบก็รู้สึกว่าโอ้โหวันนี้ได้คุยหอมปากหอมคอก็เลยกลับบ้านไปใหม่ภายในระยะเวลาถัดมาครับชายหนุ่มก็กลับมาหานักปรัชญาอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ไม่ได้กลับมาเพื่อที่จะโต้เถียงนะครับกลับมาเพื่อที่จะเรียนรู้กับนักปรัชญาท่านนั้นก็เลยเริ่มมาที่คืนที่3ผมจะพูดถึงข้อที่1นะครับจงเลิกปรารถนาในการเป็นที่ยอมรับข้อนี้จะเกี่ยวโยงกับเรื่องอิสรภาพแล้วนะครับจำได้ไหมครับทำไมเราต้องกล้าที่จะถูกเกลียดอย่าใช้ชีวิตตามความคาดหวังของผู้อื่นนี่คือสิ่งแรกที่คุณจะสร้างอิสรภาพให้กับตัวเองได้เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณมีเป้าหมายชีวิตทำบางสิ่งบางอย่างเพียงเพราะมีใครบางคนคาดหวังให้คุณทำคุณอาจจะสำเร็จในสิ่งนั้นก็จริงแต่คุณจะไม่ได้มาอย่างหนึ่งความสุขครับคุณจะไม่ได้มาแค่ความสุขแล้วถ้าสมมติคุณประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นบากบั่นทุ่มแรงทุ่มกายทุ่มใจไปแต่กลับไม่ได้ความสุขมาเลยคุณผู้ฟังว่ามันคุ้มไหมครับอันนี้เราก็อาจจะต้องมาพูดคุยกันเลยยิ่งคุณอยากได้รับการยอมรับจากผู้อื่นเท่าไหร่คุณก็จะต้องยิ่งทำในสิ่งที่คุณรู้สึกไม่อยากทำเท่านั้นและนั่นแหละครับคือการสูญเสียอิสรภาพซึ่งเป็นเจตจำนงดั้งเดิมของการเป็นมนุษย์ขอให้พึงระลึกสิ่งนี้ไว้จงเลิกปรารถนาในการเป็นที่ยอมรับหากคุณต้องการที่จะทำอะไรเลือกด้วยตัวเองหากคุณอยากจะตั้งเป้าหมายชีวิตอะไรสักอย่างบางทีคุณอาจไม่ต้องไปถามใครเลยก็ได้ถามตัวคุณเองครับนี่คืออิสรภาพอย่างแรกที่เราจะพูดถึงกันอย่างที่2จงแยกแยะธุระของตนเองและผู้อื่นนี่ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้คุณเข้าใจอิสรภาพในชีวิตข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่คีย์แพงมากครับคุณผู้ฟังแล้วไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับข้อนี้จะมีอิทธิพลเยอะมากการแยกแยะธุระคืออะไรสมมุติว่ามีใครสักคนทำอะไรที่คุณรู้สึกแล้วมันขัดหูขัดตามากเลยลองถามตัวเองดูว่าผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น
ใครเป็นคนได้รับผลกระทบสมมติคุณผู้ฟังมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วเขาเป็นคนไม่ดูแลสุขภาพแล้วคุณก็เนี่ยไปบังคับขยันขย้อยเขาดูแลสุขภาพมากเลยทีนี้ลองชิฟพาราไดม์หรือเปลี่ยนกรอบความคิดดูสมมติเพื่อนคุณไม่ดูแลสุขภาพคุณให้คำแนะนำไปแล้วแล้วถ้าเขาไม่ทำต่อแล้วเขาเสียสุขภาพผลลัพธ์นั้นเกิดขึ้นกับใครครับกับเพื่อนคุณใช่ไหมครับไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนั่นแหละครับถ้ามันลงล็อกนี้ก็คือคุณทำดีที่สุดแล้วไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปขยันขยออะไรเขาเลยเพราะมันจะมีสุภาษิตหนึ่งก็คือคุณจูงม้าไปที่แม่น้ำได้แต่คุณไม่สามารถบังคับให้ม้ากินน้ำได้ต่อให้คุณจะกดหัวเหยียบหัวมันจะดื่มหรือไม่ดื่มคุณก็บังคับมันไม่ได้อยู่ดีดังนั้นครับจงทิ้งธุระที่ไม่ใช่ของตัวเองหากใครสักคนทำอะไรในชีวิตของคุณแล้วผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยบางทีแค่คุณให้คำแนะนำก็เพียงพอแล้วครับเพราะหลังจากนั้นคุณบังคับให้เขากินน้ำไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเลือกเส้นทางที่คุณคิดว่าดีที่สุดครับในข้อที่แล้วเราพูดถึงการกระทำของคนอื่นในข้อนี้ผมจะพูดถึงการกระทำของตัวเราเองครับสมมติคุณผู้ฟังทำอะไรสักอย่างแล้วมีคนมาคัดค้านหรือมีคนไม่เห็นด้วยสมมติโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับคุณมีความฝันแล้วคนรอบข้างมาดูถูกคุณมาเบลมคุณลองถามดูหากคุณทำสิ่งนี้แล้วมันเกิดผลลัพธ์ขึ้นใครได้รับผลกระทบถ้าคุณผู้ฟังคือตัวคนเดียวที่ต้องรับผลกระทบก็แทบไม่ต้องสนใจคำดูถูกหรือคำด่าของคนอื่นเลยครับเพราะเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับสิ่งที่คุณทำด้วยซ้ำและถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ครับคุณจะมีอิสรภาพในการกระทำทุกอย่างในชีวิตเลยสมมุติว่าคนในครอบครัวของคุณไม่เห็นด้วยกับความฝันของคุณถ้าเขาจะโกรธคุณมันก็เป็นธุระของเขาแต่คุณจะเลือกทำหรือไม่ทำอันนั้นแหละครับธุระของคุณผู้ฟังเองจงโฟกัสที่ธุระของตัวเองส่วนใครจะไม่พอใจหรือจะดูถูกคุณธุระของเขาครับเขาจะต้องรับผิดชอบส่วนนั้นด้วยตัวเองเป็นไงครับข้อนี้ทรงพลังไหมครับและเป็นอีกข้อหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนมานับล้านนะครับดังนั้นข้อที่3อิสรภาพที่แท้จริงก็คือการกล้าที่จะถูกเกลียดครับนี่เป็นคีย์หลักของหนังสือเล่มนี้ครับเพราะแน่นอนครับหากคุณต้องการมีอิสรภาพในชีวิตมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะต้องทำในสิ่งที่ทุกคนคาดหวังเพราะแบบนั้นไม่เรียกว่าอิสรภาพแต่เรียกว่าพันธะครับแต่อิสรภาพที่แท้จริงบางครั้งคุณต้องเลือกในสิ่งที่มันไปขัดกับคนอื่นบ้างแต่คุณรู้แล้วว่านี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดที่คุณต้องการหากมีคนมาเกลียดคุณไม่ใช่ธุระของคุณครับธุระของเขาแต่คุณจะทำให้มันเกิดผลลัพธ์อะไรนั้นนั่นแหละครับธุระของคุณส่วนใครจะเกลียดคุณกล้าที่จะถูกเกลียดครับหากสิ่งนั้นคือสิ่งที่คุณคิดมาดีแล้วอิสรภาพที่แท้จริงคือการกล้าที่จะถูกเกลียดครับพอชายหนุ่มเห็นนักปรัชญาพูดแบบนี้ครับก็เลยเดี๋ยวนะคือผมจะต้องถูกคนอื่นเกลียดแล้วแบบนี้มันจะดีเหรอครับแต่นักปรัชญาก็บอกว่าหากคุณไม่อยากถูกเกลียดคุณก็จะต้องใช้ชีวิตในแบบที่คุณไม่ได้ต้องการแล้วคุณคิดว่ามันคุ้มหรือเปล่าถ้าคุณคิดว่ามันไม่คุ้มคุณก็ไม่ต้องทำเพราะคุณไม่สามารถห้ามไม่ให้คนอื่นมาเกลียดคุณได้ทุกคนล้วนมีคนที่รักและมีคนที่เกลียดด้วยกันทั้งนั้นนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนักปรัชญาเขาจึงได้สรุปอีกบทเรียนนึงครับความทุกข์ใจทั้งหมดล้วนเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์กับคนอื่นหากเราอยากเป็นอิสระและได้รับการปลดปล่อยจากความสัมพันธ์แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่สามารถอยู่ได้คนเดียวบนโลกใบนี้เมื่อพิจารณามาถึงจุดนี้อิสรภาพจึงเป็นการกล้าที่จะถูกผู้อื่นเกลียดข้อนี้แหละครับคือที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้ต่อไปครับเราจะพูดถึงคืนสุดท้ายคืนที่4และคืนที่5มารวมกันเป้าหมายของความสัมพันธ์คืออะไรครับคุณผู้ฟังทำไมเราถึงต้องมีความสัมพันธ์ในชีวิตและคุณผู้ฟังเคยเจอช่วงเวลาที่คุณรายล้อมตัวเองไปกับคนเยอะเลยแต่คุณรู้สึกเหงาคุณรู้สึกมีความทุกข์แปลกๆทั้งที่รอบๆข้างคุณก็มีความสัมพันธ์เพียบเลยเราจะมาพูดถึงข้อนี้เป้าหมายที่มนุษย์จะต้องรายล้อมไปด้วยความสัมพันธ์เป็นเพราะเราต้องการรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมครับความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมคืออะไรเวลาเราเล่นกีฬากับเพื่อนๆเวลาเราทำงานกับเพื่อนๆด้วยความสามัคคีมันรู้สึกดีสุดๆไปเลยใช่ไหมครับเวลาเราทำงานอะไรสักอย่างแล้วเราเห็นว่ามีคนได้รับคุณค่าจากงานนั้นเรารู้สึกประเมินความรู้สึกดีนั้นจนเป็นมูลค่าไม่ได้เลยนั่นคือภารกิจของเราครับมนุษย์ทุกคนล้วนอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมล้วนเป็นคนสำคัญครับมันทุกคนต้องการเป็นคนสำคัญครับคุณผู้ฟังตัวคุณผู้ฟังเองลองสังเกตดูว่าเวลาไปอยู่ในสถานที่อย่างใดมีคนเยอะๆแล้วคุณได้พูดคุยได้ปฏิสัมพันธ์กับทุกคนคุณรู้สึกดีแต่เมื่อใดก็ตามถ้าไม่มีคนคุยกับคุณเลย
คุณจะรู้สึกแย่ทันทีเพราะคุณไม่ได้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมความสัมพันธ์ถึงสำคัญครับมันทำให้เรารู้สึกได้เข้าถึงแก่นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ข้อที่2แก่นแท้ของการทำงานก็คือการสร้างคุณค่าและการสร้างโอกาสให้ผู้คนครับในข้อที่แล้วเราพูดถึงการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในข้อนี้เราก็จะมาพูดอีกสิ่งหนึ่งที่เป็น 70-80% ในชีวิตของเราการทำงานมนุษย์ทำไมต้องทำงานทำไมเราจะต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำทำไมมนุษย์ส่วนใหญ่ถึงบ้างานแล้วใช้ชีวิตกับการทำงานมากกว่าชีวิตครอบครัวซะอีกเพราะภารกิจของมนุษย์ก็คือการทำงานแต่ประเด็นสำคัญคือเหตุผลของการทำงานคือการสร้างคุณค่าครับมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาให้ทำงานเพื่อทรัพย์สินหรือทรัพย์สมบัติใดๆเราถูกสร้างมาให้ทำงานเพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้บางสิ่งบางอย่างครับมันเลยทำให้เรารู้สึกมีคุณค่ามันทำให้เรารู้สึกได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมซึ่งเชื่อมโยงกับข้อที่แล้วนั่นเองดังนั้นครับข้อนี้เป็นอีกข้อที่สำคัญไม่ว่าคุณผู้ฟังจะทำงานอะไรอยู่ก็ตามมันจะมีเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมคุณจะต้องตอบให้ได้ว่างานที่คุณทำมันไปสร้างคุณค่าให้ใครหรือมันไปสร้างคุณค่าให้กับสิ่งใดบ้างเพราะถ้าคุณตอบได้ก็เท่ากับว่าคุณมีภารกิจที่สำคัญในชีวิตคุณก็จะมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่นั่นเองครับข้อที่3จงใช้ชีวิตให้เหมือนกับการเต้นรำครับข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ยังฝังใจผมมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเรามักจะมีชีวิตอยู่กับอดีตบ้างอยู่กับอนาคตบ้างแต่เรามักจะไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันกันลองเปลี่ยนแบบนี้ดูครับลองมองชีวิตให้เหมือนกับการเต้นรำคุณมีคู่เต้นคนหนึ่งที่ชื่อว่าชีวิตคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าจังหวะต่อไปมันเป็นอะไรคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าอดีตที่ผ่านมามันเป็นยังไงเพราะคุณจะต้องโฟกัสจังหวะการเต้นในวินาทีนั้นให้ดีที่สุดไม่ต่างจากชีวิตเลยครับบางครั้งชีวิตมันจะเป็นการเต้นรำคุณไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นคุณรู้แค่อย่างเดียวว่าคุณจะต้องเต้นรำในจังหวะที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้ครับในตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอยู่คุณก็แค่ต้องเต้นรำให้มันดีที่สุดให้ตามจังหวะชีวิตให้อยู่ในช่วงชีวิตที่คุณรู้สึกว่าสนุกหรือสบายใจมากที่สุดแล้วถ้าทำแบบนั้นได้บางทีอนาคตที่ดีอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกดึงดูดมาจากปัจจุบันที่คุณสร้างไว้ก็ได้ครับสุดท้ายครับเราจะมาพูดถึงข้อที่เรียบง่ายที่สุดไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเป็นใครอาชีพอะไรมีฐานะอะไรมีความฝันอะไรเราทุกคนมีความสุขได้ตั้งแต่วินาทีนี้ครับวินาทีนี้เลยเราอาจจะเคยเจอคนที่ถ้าไปไม่ถึงจุดนั้นจะไม่มีความสุขเพราะอดีตเป็นแบบนั้นเราเลยไม่มีความสุขแต่จริงๆไม่ใช่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณฟังมาตั้งแต่แรกๆเรามีความสุขได้ตั้งแต่วินาทีนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงแม้แต่น้อยเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือคนพิเศษล้วนเข้าถึงความสุขได้แค่ลมหายใจของคุณการอยู่กับปัจจุบันการเลือกทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันดีที่สุดในชีวิตของคุณโดยที่คุณก็กล้าที่จะถูกเกลียดนั่นแหละครับอิสรภาพที่แท้จริงของคุณขึ้นอยู่กับคู่มือที่ผมนำมาสรุปให้ผ่านพอดแคสต์เอพิโซดนี้ครับและเช่นเคยครับผมสรุปมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังได้เข้าใจคำว่าอิสรภาพในชีวิตไปพอสมควรและจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมแนะนำให้คุณผู้ฟังที่อยากมีอิสรภาพในชีวิตรู้สึกกลัวความคาดหวังจากคนอื่นออกจากตรงนั้นไม่ได้ผมอยากให้ทุกท่านได้เริ่มต้นอ่านหนังสือเล่มนี้ครับจะมีทั้งภาค1และภาค2แต่ผมให้เริ่มที่ภาคนี้ก่อนแล้วกันภาค2ก็จะเป็นอีกแบบฉบับหนึ่งแต่ดีทั้งคู่ครับและจะพูดถึงความกล้าหาญครับจะมีอีกพอดแคสต์หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเป็นของ Courage is Calling เดี๋ยวผมจะแนบไว้หลังจากจบคลิปนะครับทุกท่านสามารถคลิกดูได้เลยและในวันนี้ครับทุกท่านได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านขอให้ทุกท่านค้นพบอิสรภาพในชีวิตจากการกล้าที่จะถูกเกลียดครับสวัสดีครับ